กับหม่าอิงจิวอดีตประธานาธิบดีไต้หวันที่เดินทางเยือนจีนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในสิ่งที่เขาเรียกว่าการเดินทางเพื่อสันติภาพสำหรับสยบความตึงเครียดระหว่างจีนกับไต้หวันนะครับซึ่งสีจิ้นผิงนั้นได้ให้การต้อนรับคณะทูตที่นำโดยหม่าอิงจิวนะครับแล้วก็ตามรายงานนั้นก็บอกว่าในการพบปะกันแบบไม่ค่อยพบเห็นนักระหว่างผู้นำปัจจุบันหรือว่าอดีตผู้นำของทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะในจีนหรือว่าในไต้หวันนะครับและมันเป็นการพบปะกันครั้งแรกนับตั้งแต่การประชุมซับมิตครั้งประวัติศาสตร์ระหว่างทั้งสองคนในปี 2015 โดยคราวนั้นเกิดขึ้นที่หม่าอิงจิวนั้นยังคงดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของไต้หวันก็บอกนะครับว่าประเทศจีนนั้นมีลายลักษณ์อักษรเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่ไม่อาจแบ่งแยกได้ของทั้งสองฝากฝั่งของช่องแคบไต้หวันและจารึกข้อเท็จจริงไว้ว่าเพื่อนร่วมชาติของเรามีความเกี่ยวข้องกันทางสายเลือดนี่คือสิ่งที่สีจิ้นผิงนั้นเนี่ยได้กล่าวเนี่ยครับในวิดีโอที่มีการแพร่ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์นะครับแล้วก็บอกด้วยว่าไม่มีขุมกำลังใดที่สามารถแยกเราได้ความแตกต่างในทางระบบไม่อาจเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงเชิงภาวะวิสัยที่ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเดียวกันและเป็นคนคนเดียวกันสีจิ้นผิงนั้นเนี่ยบอกกับทางด้านหม่าอิงจิวว่าการแทรกแซงจากภายนอกนั้นไม่อาจหยุดเหตุผลทางประวัติศาสตร์ในการรวมชาติระหว่างจีนกับไต้หวันได้หม่าอิงจิวนั้นได้นำคณะผู้แทนที่ประกอบไปด้วยนักศึกษาชาวไต้หวันเดินทางเยือนในครั้งนี้และทั้งหมดได้เดินทางเยี่ยมชมบริษัทเทคโนโลยีหลายแห่งมหาวิทยาลัยต่างๆและแหล่งที่ตั้งทางประวัติศาสตร์นับตั้งแต่เดินทางมาถึงจีนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทั้งนี้หม่าอิงจิวก็บอกกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงว่าคนหนุ่มสาวของสองฝากฝั่งช่องแคบไต้หวันเป็นตัวแทนอนาคตแห่งชาติจีนถ้าสงครามสองฝ่ายปะทุขึ้นมันจะก่อภาระอันแทบแบกรับไม่ไหวสำหรับประเทศจีนเขาระบุด้วยว่าแน่นอนประชาชนจีนในทั้งสองฝากฝั่งของช่องแคบมีภูมิปัญญามากพอที่จะจัดการกับประเด็นข้อพิพาทอย่างสันติวิธีและหลีกเลี่ยงความขัดแย้งแล้วบอกด้วยว่าพวกเขาควรคัดค้านการเป็นเอกราชของไต้หวันเช่นเดียวกันหม่าอิงจิวนั้นเคยดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีไต้หวัน2 สมัยนะครับคุณผู้ชมระหว่างปี 2008 ถึงปี 2016 ในฐานะตัวแทนของพรรคก๊กมินตั๋งที่ถูกบอกว่าเปิดกว้างแก่จีนมากกว่าเขาอำนวยความสะดวกสำหรับการปรับปรุงความสัมพันธ์ข้ามช่องแคบและจัดการพูดคุยเจรจาเชิงสัญลักษณ์กับสีจิ้นผิงในสิงคโปร์เมื่อ9 ปีก่อนซึ่งถือเป็นการพบปะกันครั้งแรกระหว่างผู้นำทางการเมืองของจีนและไต้หวันนับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามกลางเมืองของจีนในปี 1949 อย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ระหว่าง2 ฝ่ายดำดิ่งลงนับตั้งแต่การเลือกตั้งเมื่อปี 2016 แล้วก็ใช้อิงเหวินผู้สืบทอดตำแหน่งของหม่าอิงจิวปฏิเสธคำกล่าวอ้างต่างๆของจีนนับตั้งแต่นั้นจีนก็ได้ยกระดับกดดันทั้งทางการทูตการทหารรวมถึงไม่ตัดความเป็นไปได้ในการใช้กำลังรวมชาติกับไต้หวันและก็การที่ทางด้านไล่ชิงเต๋อนั้นเนี่ยมีได้ชัยชนะในการเลือกตั้งล่าสุดเพื่อที่จะไปดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีในอนาคตนั้นก็ดูเหมือนว่าทำให้ความสัมพันธ์ข้ามช่องแคบของจีนกับไต้หวันนั้นเลวร้ายลงด้วยจีนนั้นประณามว่าพวกเขาเป็นพวกแบ่งแยกดินแดนที่เป็นอันตรายครับเพราะว่าตั้งแต่วันที่มีการประกาศใช่ไหมคะที่บอกว่าจะเดินทางไปเยือนจีนกันเนี่ยหลายคนก็จับตาว่าจะมีการได้พบกันไหมระหว่างหม่าอิงจิวแล้วก็สีจิ้นผิงนะคะจนสุดท้ายเนี่ยก็ได้พบกันนอกเหนือจากการพบกันของสีจิ้นผิงกับหม่าอิงจิวค่ะคุณผู้ชมมีการออกแถลงการนะคะจากกระทรวงการต่างประเทศจีนค่ะที่มีการระบุออกมาบอกว่าเดี๋ยวในช่วง 11-13 เมษายนนี้ค่ะจะมีข้าราชการระดับสูงนะคะคือนายเจ้าเล่อจี้ประธานคณะกรรมการประจำของสภาประชาชนแห่งชาติหรือว่า NPC ค่ะเตรียมที่จะเดินทางไปเยือนเกาหลีเหนือนะคะโดยที่เจ้าเลอจี้นั้นค่ะถือเป็นสมาชิกอันดับ3ในคณะกรรมาการถาวรประจำกรมการเมืองแห่งพรรคคอมมิวนิสต์จีนรองจากประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงแล้วก็จะเข้าร่วมพิธีเปิดงานเนื่องในปีแห่งมิตรภาพจีนเกาหลีนะคะเนื่องจากปี 2567 ตรงกับวาระครบรอบ 75 ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างจีนกับเกาหลีเหนือค่ะโดยแถลงการของกระทรวงการต่างประเทศจีนมีการระบุด้วยนะคะว่าทั้งสองประเทศเป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันมีพรมแดนธรรมชาติระหว่างกันก็คือแม่น้ำและภูเขาและจีนกับเกาหลีเหนือเองก็รักษาความสม่ำเสมอในการติดต่อประสานงานกันมาโดยตลอดนะคะครับไปดูความเคลื่อนไหวระหว่างสหรัฐอเมริกากับทางด้านญี่ปุ่นกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นให้การต้อนรับการมาเยือนของนายกรัฐมนตรีฟูมิโอะ คิชิดะผู้นำของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ทั้งสองนั้นได้มีการแถลงการร่วมกันโดยระบุนะครับว่าเป้าหมายของพวกเขาคือการสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงระดับโลกให้เหมาะสมตามวัตถุประสงค์สำหรับความท้าทายที่ซับซ้อนและเชื่อมโยงถึงกันโดยสหรัฐนั้นมีความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ที่จะปกป้องญี่ปุ่นด้วยการใช้ขีดความสามารถแบบเต็มรูปแบบเช่นการใช้นิวเคลียร์ขณะที่ความเคลื่อนไหวใดๆของญี่ปุ่นในการปรับปรุงโครงสร้างและก็ขีดความสามารถด้านกลาโหมนั้นจะทำให้เกิดยุคสมัยใหม่ของความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่น
ทั้งสองฝ่ายระบุต่อว่าการปรับปรุงกรอบความร่วมมือการควบคุมทหารตามแผนจะช่วยให้สามารถปฏิบัติการวางแผนร่วมกันได้มากขึ้นทั้งในยามสงบและระหว่างความขัดแย้งซึ่งไบเดนนั้นยังได้ย้ำในช่วงแถลงข่าวว่าสิ่งที่เราพูดคุยในวันนี้คือการปรับปรุงความร่วมมือกันและเป็นเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันและความพร้อมเท่านั้นไม่ได้มีการมุ่งเป้าไปที่ประเทศใดประเทศหนึ่งหรือเป็นภัยคุกคามต่อภูมิภาคนี่คือการฟื้นฟูเสถียรภาพในภูมิภาคเท่านั้นในแถลงการนั้นเนี่ยยังระบุด้วยว่าทั้งสองฝ่ายมีแผนยกระดับสื่อสารด้านกลาโหมและสร้างเครือข่ายขีดความสามารถด้านการป้องกันทางอากาศระหว่างสหรัฐออสเตรเลียและญี่ปุ่นเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามทางอากาศและขีปนาวุธนอกจากนี้ยังมีความร่วมมือทางด้านอุตสาหกรรมด้านกลาโหมสำหรับการพัฒนาการผลิตขีปนาวุธร่วมกันรวมถึงการบำรุงรักษาเรือรบและเครื่องบินของสหรัฐด้วยทั้งนี้โจไบเดนนั้นเนี่ยครับยังบอกว่าตั้งตารอที่จะจัดให้มีการซ้อมรบไตรภาคีกับญี่ปุ่นและก็อังกฤษในขณะที่การสร้างความร่วมมือด้านกลาโหมของออคัสนั้นออสเตรเลียและอังกฤษกำลังเจรจาสำรวจวิธีที่ญี่ปุ่นนั้นจะสามารถเข้าร่วมในหลักที่2ซึ่งก็บอกว่ามุ่งเน้นไปที่ขีดความสามารถเรื่องของระบบอัตโนมัติของ AI ซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นมาตรฐานใหม่สำหรับความร่วมมือทางทหารของทางด้านสหรัฐอเมริกากับทางด้านญี่ปุ่นครับทีนี้ไปดูการประชุมสุดยอดไตรภาคีที่กำลังจะมีขึ้นหน่อยค่ะคุณผู้ชมระหว่างสหรัฐฟิลิปปินส์แล้วก็ญี่ปุ่นนะคะซึ่งการประชุมในครั้งนี้เนี่ยจะมีการหารือเกี่ยวกับข้อตกลงเพื่อรักษาความมั่นคงและเสรีภาพในการเดินเรือในทะเลจีนใต้อะค่ะโดยที่ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาโกส จูเนียร์ของฟิลิปปินส์นะคะได้เดินทางไปเยือนกรุงวอชิงตันเมื่อบ่ายวันที่10 เมษายนตามเวลาท้องถิ่นเพื่อที่จะร่วมพูดคุยกับโจไบเดนแล้วก็นายกรัฐมนตรีฟูมิโอะคิชิดะของญี่ปุ่นโดยที่มาโกส จูเนียร์ได้บอกว่าจะมีข้อตกลงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของทะเลจีนใต้ด้วยแต่ย้ำว่าการประชุมสุดยอดดังกล่าวนี้นะคะมีเป้าหมายหลักก็คือเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่าง3ชาติพันธมิตรก็คือสหรัฐฟิลิปปินส์แล้วก็ญี่ปุ่นโดยที่จะทำให้สามารถเจริญรุ่งเรืองต่อไปด้วยแล้วก็สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันรักษาสันติภาพในทะเลจีนใต้และเสรีภาพในการเดินเรือนอกจากนี้ทางมาโกส จูเนียร์ก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยตั้งเป้านะคะที่จะสำรวจแนวทางในการพัฒนาความร่วมมือกับญี่ปุ่นและสหรัฐในด้านสำคัญต่างๆซึ่งรวมถึงโครงสร้างพื้นฐานอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ความปลอดภัยทางไซเบอร์รวมถึงแร่หายากต่างๆพลังงานทดแทนความร่วมมือด้านกลาโหมและความร่วมมือทางทะเลซึ่งจะมีการคุยกับโจไบเดนก่อนการประชุมผู้นำทั้ง3ฝ่ายอีกด้วยซึ่งฟิลิปปินส์เองเนี่ยก็อยู่ภายใต้การนำของมาโกสนะคะมุ่งเน้นกระชับความสัมพันธ์ทางทหารกับทั้งสหรัฐและญี่ปุ่นในขณะที่การปะทะกันทางทะเลจีนใต้ได้มีการทวีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามาโกส จูเนียร์ได้อนุญาตให้ทหารอเมริกันเข้าถึงฐานทัพฟิลิปปินส์ได้เกือบ2 เท่าภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือด้านกลาโหมขั้นสูงแล้วก็กำลังเจรจากับญี่ปุ่นสำหรับในข้อตกลงการเข้าถึงซึ่งกันและกันซึ่งทำให้กองกำลังญี่ปุ่นเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ในฟิลิปปินส์ได้ด้วยนะคะแต่ที่สำคัญคือมาโกสเองเนี่ยยังคงปฏิเสธเกี่ยวกับการมีอยู่ของสิ่งที่เรียกว่าข้อตกลงของสุภาพบุรุษซึ่งอันนี้เป็นข้อตกลงที่ไม่ได้อยู่ในแบบแผนแล้วก็มีรายงานว่าเกิดขึ้นภายใต้การนำของประธานาธิบดีโรดิโก ดูเตเตคนก่อนนะกับจีนที่จะรักษาสถานะที่เป็นอยู่ในสันดอนโทมัสที่2แนวปะการังใต้น้ำที่ตั้งอยู่ในหมู่เกาะสเปตลีที่เป็นข้อพิพาทในทะเลจีนใต้อะค่ะแต่ทั้งนี้นะคะทางมาโกส จูเนียร์ก็บอกว่าประเด็นที่จีนเนี่ยอ้างสิทธิ์เหนือทะเลจีนใต้เกือบทั้งหมดมันทับกับการอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนของฟิลิปปินส์เวียดนามมาเลเซียและบรูไนนอกจากนี้จีนยังมีประเด็นเรื่องการลุกล้ำน่านน้ำหมู่เกาะนาทูน่าที่อินโดนีเซียด้วยทีนี้เนี่ยมันก็เลยเหมือนกลายเป็นประเด็นที่ว่าถึงแม้การประชุมสุดยอดไตรภาคีครั้งนี้จะเน้นไปที่เรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจร่วมกันก็จริงแต่ก็จะมีข้อตกลงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของทะเลจีนใต้รวมอยู่ด้วยนะคะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ